นี่เมื่อวานแม่สอนมาแล้ววิธีการแกะขนมจากที่ถูกต้องทำไงนี่ครับดูนะนี่ฮะเราทำอย่างนี้นี่เห็นมันมีเส้นๆเห็นป่ะเส้นขอบใบปุ๊บเราก็ฉีกฟืดนี่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องแกะไม้กัดนะเนี่ยแกะอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็แบะนี่กินได้เลยง่ายๆช่วยนี่ง่ายนะ